อร่อยไหม แล้วเราจะยังไงต่อ มาวินจะตื่นหรือเปล่าเนี่ย ก็อร่อยดีนะครับ เราก็ไปใส่ตู้เย็นนะครับ ครับมาวินมาโชว์วันนี้เราจะไปดูวิธีการเตรียมอาหารให้เด็กอ่อนนะครับไปดูกันว่าจะทำยังไงในการบดอาหารเลือกชนิดอาหาร แล้วก็ใส่ภาชนะอย่างไรให้เก็บไว้ใช้ได้อีก 2-3 วันให้เป็นการสะดวกนะครับไปดูกันเลยดีกว่านี่ก็เป็นผักร็อกเก็ตนะครับ ตอนนี้เรามีทั้งมันเทศแล้วก็มีทำกินที่เป็นฟักทองแล้วนะครับกลัวจะหวานเกินไปมาวินชอบกินอันนี้อยู่แล้วแต่คราวนี้อยากจะลองใส่อะไรที่มันขมนิดนึงจะได้ไม่ติดหวานนะครับเอาละครับตอนนี้ผักร็อกเก็ตก็ลวกสุกแล้วครับแต่เท่าที่ผมชิมดูมันค่อนข้างจะขมฉะนั้นผมจะไม่ใส่เยอะมากครับใส่ประมาณแค่นี้ก็พอจะเป็นลักษณะนี้นะครับเราก็ใช้เครื่องปั่นนี่เลยครับโอเคเนาะมาวินจะตื่นหรือเปล่าเนี่ยแอบทำเปิดดูหน่อยสวยงามน่าจะโอเคแล้วนี่ก็จะกินหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งความจริงเราควรจะปั่นแบบธรรมดาก่อนแยกมาแล้วเดี๋ยวแบบเหลือไว้ครึ่งหนึ่งแล้วค่อยปั่นกับผักนะแต่ไม่เป็นไรนะมาวินน่าจะกินได้ลองชิมหน่อยแล้วกันโอเคอร่อยครับหวานขมๆนี่ออกมาก่อนให้ออกสิแล้วก็ตักเหมือนน้ำจะเยอะแต่ไม่เป็นไรแช่น้ำแข็งแล้วมันก็จะแห้งลงไปนะครับก็อร่อยดีนะครับก่อนทำอาหารให้ลูกต้องล้างมือก่อนทุกครั้งนะครับพอมันเย็นเราก็ไปใส่ตู้เย็นนะครับแช่ไว้ตู้เย็นกินได้ทั้ง4ครับแล้วเราก็เรียนรู้วิธีการเตรียมอาหารให้ลูกน้อยแล้วใช่ไหมครับไม่ยากเลยเห็นไหมครับก็ลองทำแบบเดิมให้สัก 4-5 วันแล้วถ้าเกิดเขาไม่เกิดอาการแพ้อาหารก็ให้เปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆนะครับจะได้รู้ว่าถ้าเกิดมีอาการแพ้ตัวไหนจะได้หลีกเลี่ยงได้นะครับหลังจากเก็บไว้ในช่องแข็งนะครับก็เอามาใส่ไมโครเวฟประมาณ1 นาทีกว่าก็พร้อมกินได้เลยนะครับครับวันนี้มาวินมาโชว์ต้องลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบคลิปมาวินนะครับช่วย Subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งและช่วยแชร์ช่วยไลค์ด้วยนะครับเราเป็นเพจใหม่ต้องการไลค์และแชร์และ Subscribe เยอะมากเลยนะครับเป็นกำลังใจให้มาวินด้วยนะครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ